สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคุกกี้โอริโอสูตรคุกกี้นุ่มคุกกี้สูตรอร่อยทำง่ายคุกกี้โอริโอสูตรนี้เป็นคุกกี้นิ่มรสชาติหวานกำลังดี วิธีการทำง่ายมาก ถ้าใครชอบเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมเนยจะใช้เป็นเนยเค็มค่ะนำเนยออกมาตู้เย็นตักแบ่งแล้วก็นำไปละลาย โดยการใส่ในไมโครเวฟหรือเตาอบเมื่อเนยละลายแล้วจะนำมาใส่ชามผสม จากนั้นเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ สูตรนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายลงไปในเนยละลาย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีจนส่วนผสมเข้ากันดี ตีจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาเตรียมไข่นมและกลิ่นวานิลาใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน2ฟองตอกไข่ใส่รวมกันจากนั้นเทลงไปในส่วนผสมใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปใส่นมสดและกลิ่นวานิลาลงไปจากนั้นเราก็ตีส่วนผสมต่อให้เข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปเตรียมแป้งก็จะมีแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดเบกกิ้งโซดาและผงฟูนำส่วนผสมทั้ง4อย่างใส่รวมกันจากนั้นก็คนให้เข้ากันคนผสมแป้งจนเข้ากันดีนำแป้งเทใส่ลงไปในชามผสมของเนยน้ำตาลและไข่ที่เราทำไว้ก่อนหน้าจากนั้นใช้ไม้พายคนสับแป้งกับส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปจะใส่โอริโอและไวท์ช็อกโกแลตโดยบีบโอริโอให้เป็นชิ้นเล็กๆโดยไม่ต้องนำครีมออกเทโอริโอลงไปตามด้วยไวท์ช็อกโกแลตจะใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลต 28% จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีจะนำไปแช่เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงหลังจากแช่เย็นแล้วเราก็มาเตรียมอบกันเลยค่ะแจ็คอบในถาดอลูมิเนียมที่มาพร้อมกับเตาอบโดยการวางกระดาษรองอบลงไป1 ชั้นใช้สกู๊ปไอศครีมตักเป็นก้อนเล็กแบบนี้ค่ะวางเรียงกันในถาดจากนั้นก็จะตักอีกก้อนหนึ่งวางทับด้านบนสกู๊ปไอศครีมที่ใช้ขนาดประมาณ 3.5 เซนตักโดคุกกี้เสร็จแล้วเราก็จัดรูปทรงของเขาเล็กน้อยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยค่ะจัดอบที่อุณหภูมิ150 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นกลางของเตาอบใช้เวลาประมาณ15 นาทีครบเวลาแล้วก็นำคุกกี้ออกจากเตาลักษณะของคุกกี้ที่นำออกจากเตาด้านตรงกลางจะนิ่มกดลงไปจะบุ๋มลงไปเราจะตกแต่งคุกกี้ด้านบนให้สวยงามด้วยโอริโอให้เราวางโอริโอทันทีหลังจากที่นำคุกกี้ออกจากเตาเพราะเขาจะยังมีความนิ่มอยู่สามารถวางโอริโอให้ติดไปกับคุกกี้ได้เลยพักไว้สักพักเดียวคุกกี้ก็จะเริ่มมีความแข็งขึ้น
เราก็แซะออกจากถาดแล้วก็นำมาพักไว้ในตะแกรงต่อ คุกกี้โอริโอสูตรนี้เป็นคุกกี้นิ่ม เป็นสูตรคุกกี้โฮมเมดง่ายๆ อร่อย รสชาติหวานกำลังดี หากเพื่อนๆชอบคุกกี้นิ่มไม่กรอบลองทำคุกกี้โอริโอสูตรนี้ค่ะ รสชาติหอมหวานอร่อย แล้วก็ทำง่ายมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ